มารีวิทยานนทบุรีสคูลเรื่องการฝึกออกเสียง A to Z วิชาภาษาอังกฤษกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สอนโดยคุณครูกัญชยาบัญชรบุญประจำวิชาภาษาอังกฤษ Hello Good morning students สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เราได้มาพบกันขอต้อนรับเด็กๆสู่ป .2 ค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP แรกที่เราได้มาพบกันนะคะทีเชอร์ขอแนะนำตัวเองก่อนทีเชอร์ชื่อทีเชอร์กัญชยาบัญชรบุญค่ะหรือจะเรียกว่าทีเชอร์โบก็ได้นะคะวันนี้ทีเชอร์โบจะพาเด็กไปเรียนรู้ในวิชาภาษาอังกฤษวันนี้เราจะต้องมาปูพื้นฐานกันก่อนนะคะในเรื่องของการออกเสียงเนื่องจากว่าเด็กๆปิดเทอมไปอาจจะลืมไปแล้วบ้างซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะการออกเสียงภาษาอังกฤษและการฟังถ้าเด็กๆพร้อมแล้วทีเชอร์ก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันแต่เดี๋ยวก่อนนะคะเด็กๆจะต้องอ่านออกเสียงและตั้งใจฟังในคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะให้เด็กออกเสียงตามด้วยนะคะจะทำให้เด็กๆนะคะสามารถในเรื่องของ alphabet หรือว่าพยัญชนะในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฝึกออกเสียงกันเลยค่ะ Animals. Ambulance. Airplane. Ant. Apple. B. Bus. Balloon. Banana. Ball. Book. C. Cat. Car. Cactus. Cook. Coconut. D. Duck. Doctor. Doll. Desk. Drink. E. Egg. Hen. Fence. Bed. Red. F. Flower. Fork. Football. 5. Fish. G. Grape. Guitar. Glove. Goat. Giraffe. H. Hat. Horse. Hamburger. Hippopotamus. House. I. Insect. Ink. Pig. I. Ice cream. Kite. J. Jam. Judo.
Jeep. Jacket. Japan. K Kangaroo. Karate. Ketchup. Kettle. Koala. L Lion. Lamp. Leaf. Lollipop. Lotus. M Monkey. Melon. Motorcycle. Mouse. Mushroom. N 9. Noodles. Nose. Notebook. Numbers. O Owl. Otter. Orange. Orchid. Oven. P Pencil. Papaya. Paper. Pillow. Pizza. Q Quiet. Quarter. Queen. Quick. Question. R Rabbit. Rocket. Rose. Ruler. Read. S Snake. Sun. Snow. Star. Soap. T Tiger. Train. Toy. Turtle. Trunk. Unicorn. UFO.
uncle, umbrella, under, V, vase, vegetables, vest, violin, volleyball, W, whale, water, white, watch, wet, X, xylophone, box, fox, 6, wax, Y, yellow, yogurt, yo-yo, yoke, yak, Z, zebra, 0, zoo, zipper, zigzag. เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปจบไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆนั้นฝึกฟังและฝึกออกเสียงทบทวนเป็นประจำจะช่วยให้เด็กๆมีความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ทีเชอร์ก็ขอฝากการบ้านเอาไว้นะคะ ให้เด็กๆเลือก alphabet หรือตัวอักษรที่เด็กๆชอบภาษาอังกฤษมาทั้งหมด5ตัวด้วยกันค่ะและเลือกคำมาเติม Choose your favorite alphabet and write 5 words อย่างเช่นตัวอย่างที่ทีเชอร์มีให้นะคะวันนี้ให้เด็กๆทำทั้งหมด5ข้อโดยเลือกตัวอักษรที่เด็กๆชอบมานะคะแล้ววันนี้ทีเชอร์ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ See you again next time